ำหรับช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช่วงหลังโซอินไซด์นะคะชอบสไตล์การโยนมากเลยนะครับโซอินไซด์วันนี้เดี๋ยวให้กล้าอัปเดตกันก่อนกันละกันนะครับข่าวของเอริกมุนนั่นเองแห่งวงชินฮวานะครับเป็นไอดอลรุ่นใหญ่นะครับแต่ว่าก็ล่าสุดนี้ประกาศแต่งงานในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับซึ่งเจ้าสาวของเขาเนี่ยก็คือนาเฮมีนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามีความหวานชื่นขนาดไหนครับเอริกมูนไอดอลรุ่นใหญ่แห่งวงชินฮวาครับแล้วก็นาเคมีนางแบบสาวที่ผันตัวมาเป็นนักแสดงที่เพิ่งจะมีข่าวออกมาว่ากำลังคบหาดูใจกันในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับล่าสุดได้มีการยืนยันจากทางชินฮวาคอมพานีว่าคู่รักซูเปอร์สตาร์คู่นี้กำลังจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้แล้วล่ะครับในวันนี้ทางชินฮวาคอมพานีรายงานข่าวว่าเอริกและนาเคมีจะสวมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์กันในวันที่1กรกฎาคมนี้โดยเอริกเองเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความเพื่อบอกข่าวดีนี้กับแฟนๆว่าในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกวงชินฮวามาเป็นเวลานานถึง19ปีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมได้รับความรักจากแฟนๆทุกคนอย่างอบอุ่นมาโดยตลอดส่วนในวันนี้ผมได้รับความรักสุดพิเศษจากผู้หญิงคนหนึ่งและพร้อมที่จะมอบความรักนั้นกลับไปให้กับผู้หญิงที่ผมรักที่สุดคนนี้ด้วยผมขอให้สัญญาว่าต่อจากนี้ไปเราทั้งสองคนจะเคารพและประคองความรักด้วยกันตลอดไปครับเอริกและนาเฮมีตกเป็นข่าวว่าแอบเดทกันจริงๆแล้วตั้งแต่ปี2014ครับแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้มาโดยตลอดและเพิ่งจะยอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองครับเอาละครับถ้าเกิดว่าข่าวในปี2014นั้นเป็นจริงนะครับแน่นอนก็ไม่ใช่เรื่องช็อกอะไรนะครับเขาก็ดูใจกันมาเกือบ3ปีแล้วเหมือนกันก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับอยากจะให้แฟนๆติดตามผลงานกันต่อกันละกันนะครับมาที่มินจีดีกว่านะครับอดีตสมาชิกวง2NE1 นะครับล่าสุดก็มีการปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ออกมาเหมือนกันสนุกมากแน่ๆไปติดตามชมกันหน่อยครับสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับเพราะว่าในที่สุดครับมินจีเวิร์ก No. 1 UNO เนี่ยนะครับมินิอัลบั้มชุดแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวของมินจีอดีตไอดอลสาวสมาชิกวง2NE1ก็ได้เลิกวางจำหน่ายในวันนี้เป็นวันแรกครับพร้อมกับมิวสิกวิดีโอเปิดตัวในเพลง Ninano ซึ่งเป็นซิงเกิลเพลงแรกของมินิอัลบั้มชุดนี้อีกด้วยครับนินาโน่เนี่ยเผยให้เห็นตัวตนที่เต็มไปด้วยความเปรี้ยวเท่และก็เก๋ครับและความเป็นสาวเต้นเก่งของมินจีออกมาจนหมดส่วนสไตล์ดนตรีของเพลงนี้เป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปแดนซ์ที่มีทั้งบีทและก็เมโลดี้ที่ทั้งอ่อนไหวไพเราะและชวนเต้นสุดๆเลยครับโดยเพลงนี้ได้แร็ปเปอร์หนุ่มอย่างฟลอซิกนะครับมาร่วมส่งเสียงแร็ปให้ด้วย